สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นขวดพลาสติกนะครับขวดแชมพูเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับจากขยะเนี่ยแหละครับหมดแล้วเราจะตัวเนี้ยกลับมาใช้งานกันอีกครั้งนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมจากขวดพลาสติกขวดแชมพูครับผม